ก็จะสำรวจที่หลับที่นอนของเราครับผมเงียบสงบเช่นเคยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวผมจะได้เก็บอุปกรณ์มาไว้ในร่มนี้นะครับเนื่องจากอากาศเริ่มหนาวเย็นโอ้โหเห็นท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับเนี่ยนี่ครับตาแดงเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่แดงจนน่ากลัวแล้วครับนี่โอ้โหเหมือนพระจันทร์สีเลือดครับได้เก็บอุปกรณ์มาไว้บริเวณชายขาครับคงจะนั่งบริเวณด้านนอกนี้สักพักก็จะได้เข้าที่พักนั่งมองดวงจันทร์สีเลือดกำลังขึ้นมาครับครับตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่จะเข้าพักผ่อนนะครับบรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบครับท่านผู้ชมพอจะได้ยินไหมครับอีกแล้วครับนี่แหละครับผมพยายามที่จะเอาความเงียบเข้าต่อสู้เอาความเงียบเพื่อให้ใช้ความคิดของเรานะครับเป็นเพื่อนเรานะครับหลังคาก็ปกตินะครับผมลมด้านหลังนี่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าผาลมก็จะดันขึ้นมาตรงนี้พุ่งขึ้นมานี่ครับเสียงบนหลังคาเมื่อกี้เราเงียบไปแล้วครับตัวนี้ครับในระหว่างนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่เราจะได้พักผ่อนนะครับเข้ามาด้านในนี่ก็อุ่นชอบจังเลยครับเวลานอนเต็นท์บางครั้งหนึ่งป้องกันพวกยุงแมลงอากาศความหนาวเย็นครับยังไงก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผมท่านผู้ชมได้ยินเสียงเมื่อกี้ครับอย่างแควกด้านนอกเหมือนกับการลากเท้าลากฝีเท้าอยู่บนด้านข้างมุมของผมนี่ครับเราจะตัดสินใจออกข้างนอกดีไหมครับผมอันตรายไหมบางคนก็ขาใจสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเด็กเช่นเคยกับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:20 นาทีครับหลังจากที่ผมเลิกงานกว่าจะมาถึงแคมปิ้งแต่ละครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆครับผมก็จะมีเวลากับการทำคลิปอยู่ส่วนมากก็เป็นช่วงกลางคืนนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นตี 4ก็ต้องรีบออกจากจุดนี้ไปทำงานทุกๆครั้งครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานประจำนะครับเราดูบรรยากาศเดี๋ยวรอว่าวันนี้ผมมาอยู่จุดไหนสถานที่แคมปิ้งครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่บริเวณตรงลานปูนนะครับเ
เป็นลานหน้าผาแล้วก็มองเห็นทิวทัศน์สวยงามครับผมด้านล่างที่เราขึ้นมาก็จะเห็นถนนนี่ครับถนนที่เราขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่มุมที่สูงพอสมควรครับโดยบรรยากาศด้านข้างนี่ไม่ทราบว่าในคลิปนี้จะมองเห็นน้ำตกหรือได้ยินเสียงน้ำตกช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับแล้วก็ปลายหน้าหนาวนั่นคือน้ำตกที่ออกมาจากบริเวณหน้าผาครับส่วนตอนกลางคืนนะครับกลัวว่ามีน้ำหมอกลงผมก็จะนำเต็นท์มานอนในศาลาบริเวณนี้นะครับแต่ว่าในระหว่างช่วงมีแสงอยู่จะทำอาหารพอดีเห็นไม้หินอ่อนครับไม่ทราบว่าจะหักหรือเปล่าจะเอาเก้าอี้นั่งทำกับข้าวแล้วก็กลางค่ำกลางคืนค่อยเข้ามาพักในนี้ครับตอนนี้อากาศก็รู้สึกเริ่มเย็นสบายแล้วครับ18:40 น.ครับวันนี้ก็จะมาทำอาหารพอดีผมนึกขึ้นได้ว่าเวลาเราเข้าป่านะครับบางครั้งเราลืมไฟแช็กหรือเราไม่มีเชื้อฟืนในการก่อไฟผมก็เลยพอดีเหลือมาเห็นอุปกรณ์ที่ผมติดมาครับคืออุปกรณ์ที่ติดมาด้วยครับก็จะเป็นนี่คือวัสลีนครับบางครั้งเวลาเข้าป่าก็เวลาเราเจอพวกมีดบาดวัสลีนนี่คือเป็นอะไรที่ใช้ในการห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็สำลีครับคือหนึ่งเราไม่มีแอลกอฮอล์ก้อนหรือเราไม่มีอุปกรณ์เช่นฟืนเปียกเราก็เลยต้องใช้แอลกอฮอล์ไม่ใช่นะครับไม่มีแอลกอฮอล์เลยก็เลยใช้ต้องป้ายเข้าไปเลยครับนี่คือวัสลีนทาแก้ปากแตกทาแก้ผิวแห้งหรือไม่ก็ทาสำหรับห้ามเลือดนี่ครับแล้วก็ป้ายประมาณนี้เวลาที่ไปแคมป์ทุกครั้งผมก็จะใช้พวกนี่ครับเป็นแท่งแมกนีเซียมถึงแม้เราจะมีไฟแช็กไปบางครั้งอย่าลืมนะว่าไฟแช็กเวลาเราตกน้ำนี่ไม่สามารถจุดติดครับแต่ตัวนี้ถึงจะตกน้ำขนาดไหนก็สามารถจุดติดได้เพียงแต่เราขูดตัวนี้ครับให้เป็นละอองแล้วก็เป็นประกายประมาณนี้นะครับจะมีประกายประมาณนี้เราลองมาจุดกันครับเห็นไหมครับว่ามันจะติดไฟในระหว่างที่เราก่อไฟติดนี่เราหาพวกเชื้อลมพัดครับหาพวกเชื้อมาก่อให้มันติดแค่นี้การก่อไฟในป่าก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับผมแจ๋วเลยครับ
บรรยากาศตัวนี้ก็ด้านล่าง เริ่มที่จะเปิดไฟกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูไฟถนน นี่คือไฟถนนบริเวณด้านล่างครับ แต่ว่าฝั่งนี้เรายังมองเห็นน้ำตกอยู่ใกล้จะ1 ทุ่มครับ แต่ว่าก็ยังสว่างเพราะว่าบรรยากาศได้ใจชิวๆเลยครับ นั่งชิวๆทำอาหารสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบสำหรับเมนูอาหารของผมวันนี้ก็ผมได้เตรียมเนื้อไก่มาจากบ้านครับ แล้วก็ฟักทองนี่ก็คือเป็นเมนูแกงไก่ฟักทองกะทิครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาเตรียมพริกแกงมาด้วยครับผมมาเตรียมอาหารกันก่อนที่จะมืดค่ำวันนี้ครับเพราะว่าบรรยากาศด้านนอกนี้หนาวเย็นเราจะต้องเข้าไปข้างในครับหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จครับก่อนอื่นผมมาหั่นฟักทองเป็นชิ้นๆก่อนครับหั่นพอคำเพื่อให้สุกง่ายครับถ้าชิ้นใหญ่ไปก็จะสุกยากครับในระหว่างนี้เราได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องในป่าครับผมอย่างว่าแล้วก็คือป่ายังมีความน่ากลัวยังมีความอาถรรพ์อยู่ในตัวของเขาพักไว้ครับอันนี้เป็นส่วนของอกไก่ครับอาจจะใส่ไม่เยอะสักถ้าบางครั้งการใส่เนื้อเยอะไปก็ทำให้เลี่ยนนะครับบางคนก็ใส่หมูได้ติดมันหรือใส่เป็นเนื้อสดครับแต่วันนี้ผมเลือกเป็นเมนูเนื้อไก่เนื่องจากว่าของยังเหลืออยู่ต้องกินของเก่าให้หมดนะครับไม่ใช่ว่าซื้อใหม่ไปเรื่อยครับประมาณนี้ครับผมครับเพื่อไว้สำหรับโรยแต่ถ้าจะให้ดีวันนี้ก็คือลืมไปแล้วครับผมลืมพริกแดงพริกชี้ฟ้าเพื่อความสวยงามหลังจากก่อนที่จะเสร็จเขาใส่พริกชี้ฟ้าแดงแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาเท่าที่มีครับผมต้องใช้ที่บังลมครับเพราะว่าจะทำให้อาหารเราสุกช้าบรรยากาศตอนนี้เริ่มที่จะมืดค่ำครับนี่ก็ประมาณ1 ทุ่มครับผมดูความเงียบสงบครับศาลานี่ก็จะเป็นที่กันหมอกกันหนาวได้เป็นอย่างดีเหมือนกันครับผมอุ้ยมันมีค้างคาวนะครับบินเมื่อกี้นี่ครับเห็นไหมครับว่าเต็นท์เราอยู่นี่คือมันจะมืดดูเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไปเตรียมก็จะเห็นว่าเต็นท์เราอยู่ตอนนี้ยังมืดครับตอนนี้ผมใช้แฟลชจากโทรศัพท์เพราะว่าตอนนี้ผมไปใช้ไฟทำอาหารบริเวณด้านนอกครับเพื่อที่จะชมบรรยากาศ
รับลมเย็นๆครับบริเวณหน้าผานี่ครับศาลาของเราคืนนี้ไปทำอาหารกันต่อครับผมตอนนี้ไฟร้อนได้ที่แล้วครับหม้อของผมก็ใช้งานมานานครับนี่หักไปหมดแล้วโดนไฟลวกต้องใช้จับครับแห้งใช้พริกแกงครับผมพริกแกงสำเร็จรูปไม่ต้องบอกนะครับว่าซื้อมาจากที่ไหนนะครับเพราะว่าร้านสะดวกซื้อชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะครับในระหว่างนี้เราก็ลวนไก่ให้สุกอาจจะจับยากหน่อยนะครับเนื่องจากว่ากระทะร้อนหม้อร้อนครับสีสันเริ่มน่ากินแล้วครับผมหลังจากที่เนื้อไก่ใกล้สุกครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยพอฟักทองใกล้จะสุกแล้วเราค่อยมาปรุงครับหลังจากนี้ก็ใส่กะทิไปให้หมดถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำได้นะครับการที่จะใส่กะทิเยอะๆเกินไปก็อาจจะทำให้เลี่ยนครับเราต้องใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยครับเติมเข้าไปรอน้ำเดือดอีกรอบครับผมบางคนก็เหมือนกับฟักทองแกงบวชถ้าใส่น้ำตาลไปหน่อยก็กลายเป็นของหวานไปเลยครับแต่นี่เป็นอาหารคาวตอนเป็นเด็กก็คือเวลากฐินพระป่าจากกรุงเทพมหานครไปที่บ้านผมก็คือบ้านยานางนะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอเกษตรตำบลจังหวัดชัยภูมิแม่ก็จะมาช่วยงานที่วัดก็โดยใช้ในเมนูนี้นะครับผมฟักทองแกงบวชนี่แหละครับเลี้ยงผมเลยชอบครับตอนนั้น ตอนนี้น้ำเดือดปุดๆเลยนะครับต้องรอให้ถ้าจะให้ดีต้องปิดฝาเพื่อเพิ่มความระอุแล้วก็จะสุกได้ง่ายครับในระหว่างนี้เราก็ปรุงรสได้ครับผมเบื้องต้นเราก็ใส่น้ำตาลปิ๊บเนื่องจากว่าในระหว่างน้ำเดือดนี่ทำให้น้ำตาลพริกละลายครับแปะเข้าไปสัก1 ช้อนโต๊ะก่อนครับเบื้องต้นรสดีครับ
ตามด้วยผงนัวชูรสซีอิ๊วขาวสูตร 1เพิ่มความหอมคนให้เข้ากันครับผมต้องใช้จับไปด้วยเดี๋ยวพริกลวกใส่ขาครับในระหว่างนี้สามารถชิมอ่อนหวานไปหน่อยอ่อนหวานอ่อนเค็มนิดหนึ่งครับตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่งก็แล้วกันครับผมแกงฟักทองแกงบวชแบบนี้คือต้องมี1รสชาติของมันกะทิหวานน้ำตาลมะพร้าวเค็มน้ำปลานิดหน่อยแค่นั้นนะครับผมก็เป็นอันว่ากับข้าวร้อนๆนี่เหมาะกันครับตัวนี้คาดว่าน้ำเดือดเต็มที่แล้วก็ฟักทองถ้าตักมาดูแล้วรู้สึกว่าสีใสๆเนี่ยคือฟักทองสุกครับถ้าเป็นแบบด้านนอกยังเป็นขาวๆอยู่แสดงว่ายังไม่สุกฟักทองสุกก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่โทนสุกถือว่าสุกได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็ใบโหระพาเพิ่มความหอมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับนี่อร่อยโอชะแน่นอนครับระหว่างนี้เราได้ทำกับข้าวกับป่าเสร็จเรียบร้อยครับก็เดินมาดูด้านนอกนี้วันนี้เป็นคืนเดือนมืดครับผมเป็นข้างแรมตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องบินบินผ่านครับโอ้โหตอนกลางคืนนี้ถนนไฟสวยงามเลยครับผมสะท้อนแสงนี่คือเป็นรูปถนนรูปตัว S เลข 3นะครับก็จะสำรวจที่หลับที่นอนของเราครับผมเงียบสงบเช่นเคยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวเดี๋ยวผมจะได้เก็บอุปกรณ์มาไว้ในร่มนี้นะครับเนื่องจากอากาศเริ่มหนาวเย็นโอ้โหเห็นท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับเนี่ยนี่ครับตาแดงเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่แดงจนน่ากลัวแล้วครับนี่โอ้โหเหมือนพระจันทร์สีเลือดครับเป็นอย่างนี้นี่นะครับผมพระจันทร์ดวงจันทร์สีเลือดแล้วตอนนี้เราได้ยินแต่เสียงน้ำตกความมืดสนิทก็เข้ามาครอบงำนู้นครับน้ำตกไม่ทราบว่าไฟพุ่งถึงไหมครับไฟถนนด้านล่างตัดกับดวงจันทร์สีเลือดครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บอุปกรณ์เข้าไปด้านในกันครับเนื่องจากน้ำค้างอาจจะลงได้ครับ
ได้เก็บอุปกรณ์มาไว้บริเวณชายขาครับคงจะนั่งบริเวณด้านนอกนี้สักพักก็จะได้เข้าที่พักนั่งมองดวงจันทร์สีเลือดกำลังขึ้นมาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมาครับก็อยู่เป็นเพื่อนด้วยกันนะครับคืนนี้เป็นคืนข้างแรมครับก็รู้สึกว่าเงียบสงบบรรยากาศตอนนี้นิ่งครับนิ่งเหมือนกับไม่มีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรอยู่ในนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่จะเข้าพักผ่อนนะครับบรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบครับท่านผู้ชมพอจะได้ยินไหมครับอีกแล้วครับนี่แหละครับผมพยายามที่จะเอาความเงียบเข้าต่อสู้เอาความเงียบเพื่อให้ใช้ความคิดของเรานะครับเป็นเพื่อนเรานะครับหลังคาก็ปกตินะครับผมขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับหากผมทำอะไรผิดพลาดประการใดนะครับผมบางครั้งก็ให้รู้ท่านอาจจะทำให้เรารู้นะครับว่าท่านมาเตือนนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มาลบหลู่สถานที่ยิ่งดูดวงจันทร์นี่ก็ยิ่งเป็นมนต์ขลังเข้าไปใหญ่ครับยังไงก็เงียบๆพอไว้ครับผมบางทีก็ลมด้านหลังนี่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าผาลมก็จะดันขึ้นมาตรงนี้พุ่งขึ้นมานี่ครับเสียงบนหลังคาเมื่อกี้เราเงียบไปแล้วครับตัวนี้เดี๋ยวยังไงก็ถือโอกาสเข้าที่พักแล้วกันนะครับผมครับในระหว่างนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่เราจะได้พักผ่อนนะครับเข้ามาด้านในนี่ก็อุ่นชอบจังเลยครับเวลานอนเต็นท์บางครั้งหนึ่งป้องกันพวกยุงแมลงอากาศความหนาวเย็นครับยังไงก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผมท่านผู้ชมได้ยินเสียงเมื่อกี้ครับอย่างแควกด้านนอกเหมือนกับการลากเท้าลากฝีเท้าอยู่บนด้านข้างมุมของผมนี่ครับเราจะตัดสินใจออกข้างนอกดีไหมครับผมอันตรายไหมบางคนก็ขาใจนี่ครับเสียงมันเดินลาก
เท้ามาบริเวณนี้อย่าว่าไปได้ว่ามันเหมือนกับของวัดยังไงชอบกลนะครับวันนี้เราจะนอนได้ไหมครับผมเดี๋ยวผมเดินอ้อมขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่อาจจะไม่ได้มาลบหลู่สถานที่คือผมเป็นคนที่ชอบความปีกวิเวกชอบความเป็นธรรมชาติมาพักผ่อนแบบนี้ครับโอ้เดี๋ยวยังไงก็ต้องเปิดไฟนั่งคุยกับท่านผู้ชมก่อนครับผมไฟก็ได้ไม่ติดทีนะครับอะไรฉุกละหุกไปหมดเสียงสว่างหน่อยครับผมก็เกิดเหตุการณ์2 ครั้ง2 ครานะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นเพื่อนด้วยกันยันเช้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมไม่มีอะไรตอบแทนก็คงจะเป็นการมาทำคลิปแบบเรียลไทม์ให้ดูบรรยากาศในป่าแบบนี้ไปพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่2 ครึ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังแรงใจทำคลิปนะครับเพราะบางครั้งการมาทำคลิปก็เหนื่อยเอาการพร้อมทั้งใจต้องฟู่ใจต้องรักเพราะต้องที่จะมาแบบนี้ครับตอนนี้ดวงจันทร์ดวงโตใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับไปดูด้วยกันนะครับผมข้างด้านหน้านี่ครับนี่ครับดูบอลลบเทิบเลยครับตัวนี้ยังไงคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พร้อมกันครับผม7 โมงเช้าต้องไปทำถึงที่ทำงานครับตี 4ออกจากจุดนี้ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ